คงมีคดีของแนวร่วมกลุ่ม3นิ้วมาให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าเมื่อวันที่14กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเวลา 9 นาฬิกาศาลอาญามีนบุรีนัดฟังคำพิพากษาในคดีของวุฒิอาชีพช่างเชื่อมชาวเพชรบูรณ์วัย51 ปีซึ่งถูกฟ้องในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ3กรณีถูกกล่าวหาจากการโพสต์ Facebook จำนวน12ข้อความในช่วงปี64โดยในวันที่20ธันวาคม64วุฒิได้เดินทางไปที่สน.นิมิตรใหม่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาจากโพสต์จำนวน10ข้อความวุฒิได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยจะขอให้การในชั้นศาลก่อนพนักงานสอบสวนปล่อยตัวไปโดยไม่ได้ควบคุมตัวไว้แต่หลังจากตำรวจส่งสำนวนให้กับอัยการตำรวจยังได้ติดต่อให้วุฒิไปรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมโดยมีการแจ้งพฤติการเพิ่มจากการโพสต์อีก2ข้อความต่อมาในวันที่27มีนาคม66พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญามีนบุรี2ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลอาญามีนบุรีโดยขณะนั้นวุฒิได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและยื่นขอประกันตัวด้วยหลักทรัพย์เป็นเงิน 150,000 บาทแต่ผู้พิพากษามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาคดีเกรงว่าจะหลบหนีทำให้วุฒิถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีตั้งแต่วันที่27มีนาคม66หลังจากนั้นศาลอาญามีนบุรีมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา325วันคดีนี้มีนัดสืบพยานในวันที่22-24 พฤศจิกายน66โดยในวันแรกของการสืบพยานผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนได้สอบถามฝ่ายจำเลยถึงแนวทางในการต่อสู้คดีวุฒิและทนายความแถลงว่าขอให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเนื่องจากจำเลยไม่ได้เป็นผู้โพสต์ข้อความดังกล่าวแต่ศาลแจ้งสิทธิ์ให้จำเลยทราบอีกครั้งว่าหากจำเลยให้การรับสารภาพศาลจะสามารถใช้ดุลพินิจในการลงโทษสถานเบาได้ภายหลังการปรึกษาหารือกับทนายความวุฒิจึงตัดสินใจถอนคำให้การเดิมและให้การใหม่เป็นรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาและศาลมีคำสั่งให้พนักงานคุมประพฤติทำการสืบเสาะและพินิจจำเลยก่อนนัดพิพากษาในวันที่21ธันวาคม66ต่อมาในวันที่21ธันวาคม66ผู้พิพากษาออกนั่งพิจารณาคดีก่อนแจ้งกับทนายความและวุฒิว่าหลังจากได้ปรึกษากันแล้วเห็นว่าคดีนี้ไม่สามารถลงโทษสถานเบาได้เนื่องจากข้อความเกี่ยวข้องกับระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหลังจากที่ทนายความและวุฒิปรึกษาหารือกันวุฒิตัดสินใจแถลงต่อศาลขอถอนคำให้การในวันที่22พฤศจิกายน66ที่ให้การรับสารภาพและให้การใหม่เป็นปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยอ้างว่าจำเลยไม่ได้เป็นผู้โพสต์ข้อความตามฟ้องโจทก์อย่างไรก็ตามผู้พิพากษาเห็นว่าจำเลยขอถอนคำให้การเป็นรับสารภาพแล้วจึงไม่มีเหตุให้ถอนคำให้การสารภาพเป็นปฏิเสธและไม่อนุญาตให้จำเลยถอนคำให้การในวันที่22พฤศจิกายน66แต่เห็นควรให้โอกาสจำเลยในการรวบรวมพยานหลักฐานและรวบรวมเหตุบรรเทาโทษมาเสนอต่อศาลเพื่อประกอบดุลยพินิจในการพิพากษาภายในวันที่2กุมภาพันธ์67และให้เลื่อนไปนัดฟังคำพิพากษาในวันที่14กุมภาพันธ์67โดยในวันพิพากษาคดีน้องสาวของวุฒิเดินทางมาเพื่อรอพบและให้กำลังใจที่ถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำพิเศษมีนบุรีเพียงคนเดียวเนื่องจากแม่และภรรยาต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการเจ็บป่วยโดยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเข้าร่วมสังเกตการณ์9 นาฬิกา 35 นาทีวุฒิถูกนำตัวขึ้นมาที่ห้องพิจารณาคดีโดยถูกพันธนาการด้วยกุญแจข้อมือและข้อเท้าต่อมาผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนออกนั่งพิจารณาคดีและอ่านคำพิพากษาดังนี้จำเลยถูกฟ้องในความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงราชอาณาจักรและพรบคอมพิวเตอร์จำเลยถอนคำให้การปฏิเสธเป็นรับสารภาพและต่อมาถอนคำให้การรับสารภาพเป็นปฏิเสธศาลไม่อนุญาตพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ3การกระทำของจำเลยเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษบทที่มีโทษหนักที่สุดคือมาตรา112จำเลยกระทำความผิดหลายกรรมให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปจำคุกกระทงละ3ปีรวมจำคุก36ปีจำเลยให้การรับสารภาพมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษลงกึ่งหนึ่งคงจำคุก12ปี72เดือนหรือประมาณ18ปี
ทั้งนี้ก่อนนัดพิพากษาทนายความได้เข้าเยี่ยมวุฒิในเรือนจำเพื่อปรึกษาหารือเรื่องแนวทางการต่อสู้คดี หลังจากที่ไม่ได้รับสิทธิในการประกันตัวมานานเกือบ11 เดือนวุฒิตัดสินใจที่จะยุติการต่อสู้คดีเพียงเท่านี้โดยต่อจากนี้วุฒิจะรอคอยเวลาให้คดีถึงที่สุดเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายในเรื่องต่างๆเช่นการขอย้ายไปเรือนจำซึ่งเป็นภูมิลำเนาหรือการขออภัยโทษต่อไป